มกบอกก็ได้โอเคหมก แล้วเขามาหาว่าแอกกันนะเอาคือว่าทอใส่ไทยพายุอยู่อันนี้มันเปลี่ยนสเต็ปไหมไหมเอาเจ๊เนี่ยมันแรงกว่าเก่ามันเรียกต้องเปลี่ยนไหมเย็ดบ่ได้คิงครับแต่ก็บ่ได้ยูดักหมดครับเย็ดโอ้ยมันคานเล็กไม่พอนะท่านผู้ชมคือก่อนจะไปรับชมความสนุกของวันนี้ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี SIA สยามอินเตอร์การประมูลง่ายๆใครๆก็ประมูลได้รถมือ2คุณภาพดีการันตียอดขายมากกว่า 4,000 คันต่อเดือนซื้อไปใช้ก็ได้ซื้อไปขายก็ดีของเขาดีขนาดนี้ใครล่ะจะอดใจไหวหากสนใจข้อมูลเพิ่มเติมคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยครับวัยรุ่นไปสวัสดีเยาวรุ่นชาวไทยที่ใช้ออกซิเจนหายใจทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้กลับมาแล้วผมกับโค้ดเอาเลสซิ่งนะฮะเดี๋ยววันนี้จะพาชมเว็บ110ตัว2021ครับโอ้ยบอกให้เลย2021ครับต้องสิแนะนำตัวก่อนสวัสดีครับชื่อกัปตันครับนะครับผมกลับมาอีกแล้วนะผมกับน้องกัปตันหลังจากที่คลิปก่อนเป็นท่ออะไรนะท่อเจมครับท่อซ้ายอะไรนะท่อซ้ายอะไรซ้ายไทยพายุครับแย่โอ้ยมาวันนี้มาอัปเดตรถกัปตันกันนะครับผมนี่เว็บ110ไอตัวใหม่ดิจิตอลนะครับผมรถเชนเตรียมระบบคำถามแรกเลยนะครับผมที่อยากจะถามแม่ไม่มาด้วยเหรอบัวครับใครที่ติดตามรถน้องกัปตันนะครับคุณแม่สวยมากโอเคจบแค่นั้นพอมากัปตันจะอัปเดตอะไรก่อนดีหลังจากที่เราถ่ายไปล่าสุดเปลี่ยนท่อไหมชุดหน้าเหรอชุดหน้าทำอะไรใหม่ชุดหน้าเอาทำใหม่ครับเป็นดุมดำครับมานี่ชุดหน้าเป็นดุมดำครับดุมดำคลิปก่อนเป็นดิสเบรกเหรอใช่ครับเอาเหรอเอากัปตันมาทางนี้อันนี้ซื้อมาใหม่หรือยังไงซื้อมาใหม่ครับซื้อมาใหม่มีอะไรบ้างมีดุมแล้วก็ฝาดำครับแล้วก็นอกนั้นก็ซื้ออะไรดุมกับฝาดำครับนอกนั้นก็ซื้อแยกครับที่เป็นชุดจะมีแค่ดุมกับฝาดำใช่ครับใช่ไหมแต่ก่อนเป็นสีเป็นล้อสีอะไรแต่ก่อนเป็นล้อสีดำครับสีดำใช่ไหมตอนนี้เปลี่ยนเป็น S ตองแล้วนะผมจะเป็นสีเขาเรียกสีต้องเงินอะไรวะรู้จักปะจักครับปล่อยมันไปนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นล้อ S ตองนะครับผมขอบเรียบนะครับซีรีส์7นะครับผมนี่ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมแข็งทนทานแถมเสื้อให้ด้วย1ตัวอย่าล่อใส่น็อตพอดไปที่เรียบร้อยของพอดก็จะมีด้วยใช่ไหมมีอะไรบ้างของพอดนะมีแต่ชุดหน้าเหรอมีชุดหน้าครับจะว่าชุดหลังใส่ไปแล้วมันงอ2 อันแล้วนั่นเรียบร้อยนะครับผมนะมันแรงเกินหนะมันอยากแรงเกินหนะด็อกเตอร์นะชิโม่ใช่ปะเดี๋ยวทำสเต็ปเครื่องก่อนสเต็ปเครื่องนี่เราทำสเต็ปอะไรวะบอกก็ได้บอกก็ได้โอเคหมวกนะเอาจริงเหรอโอเคบอก GPS ได้ไหมวีดเรียนนี่30 กว่าบอกเด็กไว้ครับมันถ่อมตัวจัดว่ะเดี๋ยวเขามาหาว่าแอกกันนะเอาโอเคได้ว่าเป็นยังเอาชุดสีไปแลกมาครับเขาแลกครับทั้งคันเลยเหรอใช่ครับแลกมาทั้งคันเลยนะครับสีก่อนเป็นสีอะไรนะสีดำเทาหรือเปล่าใช่ครับดำเทาครับอ๋อแล้วพวกชิ้นดำอย่างเงี้ยเข้ามาให้ด้วยไหมใช่ครับอันนี้เราใส่ของเราอยู่ของเดิมที่จะแลกมาจะเป็นพวกชุดสีพวกนี้แต่พวกพาชิ้นดำเนี่ยเป็นของเดิมของเราใช่ครับถูกต้องไหมครับแล้วบางคนไปโดนอะไรมาไม่ได้เลยไหมครับไปแลกเขามามันเย็ดจังเลยมันมุกนี่สวนเลยสิไปกับทางนี้นะของผมไม่เอาสูตรใจป่ะทีนี้ถามสเต็ปรถหน้าหน่อยเกือบลืมถามเลยแจกส่งหน่อยครับตันก็ชูกดีตัดแกนนะครับตัดแกนกี่นิ้ว2 หรือ 3เนี่ยครับจำไม่ได้ประมาณ 2-3 นิ้วครับนี่ไม่มีโผล่ขึ้นมาเลยเหรอแล้วก็ยกแกนอีกนิดนึงใช่ครับใช่ไหมเตียนนิดนึงโอ้ยบางคนบักอันนั้นหวานเลยตัวเนาะเนี่ยได้บักอันนั้นเนี่ยของเขามันเป็นบางคนที่ฟรีแค่ไหนเนาะเนี่ยครับยังเงียบเลย ตอนแรกกำลังจะงานได้ฟรีหรือเปล่าไม่ใช่นะครับลืมไปว่าเขาไปแลกบางโคนมานะครับดูดิไอ้นั่นน่ะหวานเลยปาดบางโคนอย่างเนียนน่ะน้องๆโอเคครับผมจากทรงก็จะประมาณนี้นะครับผมโหลดหน้าตัดแกน 2-3 นิ้วนะครับผมทีนี้เรามาดูท่อกันบ้างดีกว่านะฮะเดี๋ยวให้ดูท่อทำไมเราไม่ใส่ท่อทรายเหมือนเดิมวะท่อทรายไม่แรงแล้วครับคือว่าท่อทรายไทยพายุอยู่อันนี้มันเปลี่ยนสเต็ปไหมเจ๊แม่มันแรงกว่าเก่ามันเรียกต้องเปลี่ยนไหมเย็ดโจ้โคตรขิงว่ะเอาเรื่องว่ะบ่ได้คิงครับแต่ก็บ่ได้ยูดักมูครับเย็ดโอ้ยโอเคเลย
ต่อมาชุดหลังกันบ้างเนี่ยเราชุดหลังหน่อยเราเปลี่ยนอะไรไปบ้างจากคลิปก่อน เปลี่ยนเป็นโชคพอดครับนี่ คลิปก่อนโชคอะไร โชคพอดไปกันครับแต่ว่าเปลี่ยนโคนละสีไหมครับ อ๋อเปลี่ยนสี ครับตอนนั้นเป็นสีแดง แล้วเปลี่ยนซื่อๆเนี่ยนะ แม่นครับ มาเปลี่ยนดูมันด้วย แม่น เปลี่ยนเพื่อน มันเหลือ ของมันเหลืออยู่เนาะโอ้ยสูงเท่าไหร่จุงได้ปะ อ๋อ ประมาณ285ป่ะครับ 285 เมตร แม่นครับ นะครับผมอาร์มเป็นตัวไหนอะไรยังไง อาร์มเป็นอาร์มมงกุฎครับ อาร์มมงกุฎ ใช่ครับ ผมโอ้โห มงทอง อาร์มอะไรนะเขาเรียกเทวดาตัวน้อย แม่น เดี๋ยวให้กล้องดูตรงนี้ครับ เทวดาตัวน้อยครับมันคานเล็กไม่พอนะท่านผู้ชม คือเล็กแล้วก็ไปตัดด้วยเนี่ยเล็กแล้วก็ไปตัดด้วยนะครับโอ้โหนี่จะย่นไปอีกไหมคิดว่า น่าจะย่นอยู่ครับ ทีนี้โครงตัดตรงไหนบ้าง ตัดแค่ตรงนี้ครับมันจะมีน็อตยึดบาโคนตรงนี้ครับ อ๋อแผ่นเล็กๆนี่ใช่ไหม ใช่ครับ ไอตัว 2022 เนี่ยตัวไม้ดิจิตอลเนี่ยมันได้เปรียบตรงที่มันตัดนิดเดียวใช่ไหม ใช่ครับ ไม่เหมือนตัวเก่าจะตัดเยอะนะครับอันนี้ตัดแค่แบบแผ่นเล็กๆตรงเนี้ยคือย่นเข้าไปแบบนิดเดียวเท่านั้นเองนะครับผมนะถามดุมย่อหน่อยคือใส่ดุมย่ออันเนี่ยวิใส่ดิดล้างบ่ บัวครับซื้อพิษเนี่ย ซื้อพิษ เมียน สั่งมาหรือว่าไปซื้อที่ร้าน มันบ่ได้คิดไปอ่ะมันจ่ายเงินอย่างเดียวไหม เจ เหลือ โอ้คือแบบเราจ่ายตังค์อย่างเดียว เมียน ซื้อผิดเราซื้อใหม่เกโรเอาภาษาไทยตัวน้องหัวหน้า ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ล้อหลังขอบเท่าไหร่ลืมถามขอบเลยหน้าหลังนี่ขอบเท่าไหร่เนี่ย 1.2ครับ 1.2 นะครับคนดูนะเดี๋ยวมาดูชุดล้อนะครับชุดล้อจะเป็น 1.2 ทั้งหน้าและหลังเลยยางไส้อะไรหน้าหลัง 45-90ครับ 45-90 ใช่ครับ ทั้งหน้าและหลังเลย ใช่ครับ ก็จะเป็นลายอะไรวะซื้อยัง ลาว ะ ยซาบุไรครับ ซันต้าโมเมนต์ เอามันบอกกับผมซาบุไรเมีย เขาเอินอีกลายหนึ่งเนี้ยซาตานโอ้เป็นซาตานซาตานไอขอโทษเขาเรียกลายซาตานนะครับผมสวยดีเลยลงตัวดี อันนี้คือล้างหรือยังครับ ยังครับอันนี้แบบเดี๋ยวเขาว่ามันจะใหม่เกินนะครับ มันจะใหม่เกินฐานะเนาะโอเคบอกปาดหน่อยอันนี้จวดแท้ไหม จวดแท้ครับ จวดแท้ใช่ไหม ครับ คนจวดไหม ขาก็จวดเลยเหรอ รถจวดไหม ไปเลย ใช่เลย แมน เอาถามจริงเคยเทส GPS ไหมไม่ต้องบอกตัวเลขก็ได้ เคยครับ เคยไปเทสมาแล้วใช่ไหม ใช่ครับ เอาคำถามสั้นๆเครื่องทำไหม ทำครับ แค่นั้นพอนะครับทีนี้มาดูฝั่งซ้ายสเตอร์ถาดข้าวหมาครับคุณดูน็อตสเตอร์แบบโคตรพ่อโคตรแม่ยาวอ่ะเนี่ยเนี่ยโอ้โหอยากฟังเสียงว่ะ จัดไป อยากฟังเสียงว่ะเฮ้ยเดี๋ยวเรามาฟังเสียงนะครับผมเดี๋ยวให้กล้องวนมาฝั่งนี้นะครับสตาร์ทมือด้วยนิดนึงแบบเดี๋ยวขอเบิ้ลแบบนิดเดียวพอนะครับเกรงใจสถานที่ฟังเสียง ขอให้จัดการเลยครับ ลงตัว เบาๆครับ เบาๆเจ้าของรถแม่งยังเสียวเลยมันนุ่มดีว่ะคันเร่งโคตรนุ่มมือเสียงก็แปลกๆว่ะว่าเมียนหา3เลย มัน47นี่ไหมครับขยับมาเกือบรุดก็แต่เสียงแปลกๆอ่ะเอางี้ให้คนดูทายดีกว่าฟังจากเสียงแล้วคิดว่ากัปตันเนี่ยใส่ลูกสเต็ปไหนเนาะให้คนดูคอมเมนต์ดีกว่าเนาะ ใช่ครับ ใครตอบถูกมีรางวัลให้ กำปั้นครับ กัปตันจะแจกกำปั้นครับมึงดูความคิดของมันครับมันจะแจกกำปั้นคนดูอ่ะห้าวเป้งจัดนะครับผมนะโอเคนะครับผมเดี๋ยวมาดูโดยรวมนะฮะจะพาดูโดยรวมวนมาตรงนี้ อย่าไปดึงน็อตนี้น็อตเด็ด น็อตยังไม่ว่าอะไรเอาไล่น็อตเลดเอาไทยเขาเบื้องนี่เอามีน็อต แข่ เล ง ด น้ำมีครับอยู่อย่างน้ำมี วะคิดว่าจะแบกเฉาก๊วยไหวไหมคิดว่าจะแบกเฉาก๊วยไหวไหม แต่ครับมือเล็กมาเลย ไปก็ไอ้ว่าอะไร มือเล็กครับ เดี๋ยวให้รถส่งกันไอ้ท่านเดินส่ง เดี๋ยวมีทริปนะครับใครอยากไปทริปกับพี่วิวนะครับไปติดตามสตอรี่นะฮะอะไรงุ้งงิ้งอยู่ข้างหลังเนี่ยโอเคใครอยากไปทริปด้วยกันเดี๋ยวไปดูสตอรี่นะผมติดตามสตอรี่ไว้เดี๋ยวจะโพสต์หน้าสตอรี่นะครับผมนะขอบคุณน้องกัปตันด้วยนะครับผมกับเว็บ 110i 2020 นะครับผมตัวไม้ดิจิอย่าเลยโอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยครับมีรถสวยๆขอไม่ต้องสวยมากก็ได้ขอแค่นี่ดูตัวอย่างแผลน้อยทรงได้สวยๆประมาณนี้คือแบบไม่ต้องเอี่ยมอ่องอรไทยก็ได้แต่แผลเยอะแบบ
ไม่มีรถยกตัวอย่างมาถ้าแผลเยอะก็ถ้าทรงได้แผลเยอะมันก็ไม่น่าถ่ายเนาะถูกต้องไหม แมนครับไอ้ มัน กังหะนะ มันกลางหะนะขอแบบสวยๆหน่อยหะนะโอเคนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับเอามาฝากยังไงเนี่ยเอามาขัดแล้วโอ้ขัดเคนังกินเลยไอ้ปื้ดสติกเกอร์รุ่นใหม่โคตรเอาเลสซิ่งมาแล้วนะจ๊ะ มาพร้อมน้ำยาเคลือบเงาดูดเคลือบแก้วโอ้ยของเขาดีจริงๆ เงาจริงไม่จกตาที่สำคัญซื้อน้ำยาแถมสติกเกอร์เสื้อโคตรเอาเลสซิ่งสุดจ๊าบมีทั้งสีดำและสีขาว ใครสนใจก็ทักไปได้เลยครับรายละเอียดด้านล่างเลย คำนี้นะฮะ3-1แยกแก้ว